ได้แต่มองไปที่แผงลอยขายส้มตำที่อยู่ร้านตรงข้ามด้วยความอิจฉาเพราะว่าร้านขายส้มตำนั้นมีคิวต่อกันยาวจนแทบล้นถนนทั้งที่รสชาติก็ธรรมดาซึ่งสาเหตุก็เพราะว่าคนขายหน้าตาดีจนเป็นที่รู้จักกันในโซเชียลในขณะที่ร้านของแพทเองก็ขายส้มตำแถมยังเป็นส้มตำปูดองที่เธอมั่นใจในรสชาติมากแต่เป็นเพราะแพทมีหน้าตาธรรมดาไม่มีอะไรดึงดูดทำให้ไม่มีใครมากินส้มตำที่ร้านเธอเลยแม้ว่าจะไม่ต้องต่อคิวก็ตามซึ่งถ้าเป็นแบบนี้อีกไม่นานร้านเธอก็จะเจ๊งซึ่งแพทก็เอาเรื่องนี้มาบ่นกับต้นหอมที่เป็นเพื่อนซึ่งต้นหอมก็ให้คำแนะนำว่าสมัยนี้จะขายอะไรก็ต้องมีจุดเด่นเพื่อเป็นจุดขายนอกจากเรื่องรสชาติว่าแล้วต้นหอมก็ให้แพทดูโซเชียลที่เป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีแม่ค้าแต่งตัวเซ็กซี่โชว์หน้าอกตูมๆจนดังระเบิดขายดีเทน้ำเทท่าและต้นหอมก็บอกต่อว่าตัวเองรู้จักหมอทำหน้าอกราคาประหยัดสามารถแนะนำให้แพทได้แต่แพทก็ยังตอบแบบขอไปทีว่าแบบนี้ไม่เอาแต่ใจลึกๆก็มีลังเลสนใจอยู่ระหว่างที่ต้นหอมเปิด Facebook ให้แพทดูก็มีข้อความเด้งแจ้งเตือนมาตลอดโอ้ยเด้งแจ้งเตือนกวนอยู่นั่นแหละกวนใจจริงๆแปลว่าแกไม่รู้จักแอป iSecurity แอปอะไรของแกแอป iSecurity เป็นแอปช่วยขจัดปัญหากวนใจต่างๆแถมป้องกันความปลอดภัยของเครื่องเราไงล่ะถ้าแกได้ใช้แอป iSecurity ก็ไม่ต้องหงุดหงิดใจแบบนี้แล้วแหละเพราะมันจะมีฟังก์ชันให้แกปิดการแจ้งเตือนเมื่อแกจะทำอะไรสักอย่างที่ไม่อยากมีการรบกวนแอปก็จะช่วยปิดการแจ้งเตือนของแอปต่างๆไม่ว่าเป็น Facebook LINE ก็ปิดได้ทั้งนั้นเนี่ยหูยดีงามพระราม8ทีนี้ฉันก็ดูซีรีส์ได้เพลินเลยละสิใช่แล้วแหละและยังมีอีกนะคนส่องเฟซบ่อยๆอย่างแกต้องใช้ฟังก์ชันนี้เลยสแกนไวรัสเพราะบางทีเราอาจเผลอไปกดเข้าเว็บโน้นเว็บนี้และติดไวรัสขึ้นมานะมือถือก็จะช้าและเงินในโมบายแบงกิ้งก็อาจหายไปด้วยนะแกโอนเงินในมือถือบ่อยใช่ไหมใช่อย่างกับแกมีตาทิพย์ช่วงหลังฉันโดนหักเงินไปแบบไม่มีที่มาที่ไปบ่อยซะด้วยสิเรื่องมีอันนี้ด้วยนะแอปล็อกเอาไว้ล็อกแอปในมือถือเผื่อแกลืมโทรศัพท์วางไว้แล้วจะมีใครมาเล่นโทรศัพท์มือถือของแกโอ้ยทำไมไม่เจอแอปนี้ตั้งแต่แรกนะที่บ้านฉันลืมวางไว้บ่อยมากชื่อแอปอะไรนะไหนบอกอีกทีสิแอป iSecurity แกเข้า Play Store เสิร์ช iSecurity กดโหลดง่ายๆแค่นี้ก็อย่าลืมให้5 ดาวด้วยนะโอ้ยเลิศใช่เขามีลิงก์โหลดด้วยนะถ้าโหลดผ่านลิงก์ก็ง่ายด้วยโหลดเสร็จแล้วแอปดีขนาดนี้ฉันไม่พลาดหรอก คืนนั้นแพทก็กลับมานั่งกุ้มใจเพราะว่าเงินเก็บที่เอามาใช้เป็นเงินทุนก็เริ่มล่อยหลอแพทคิดว่าถ้าปิดร้านก็ต้องกลับไปทำงานโรงงานแต่เศรษฐกิจแบบนี้ก็หางานได้ยากสุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจที่จะเสี่ยงลองทำอย่างที่ต้นหอมแนะนำมาดูแพทจึงทักไปทางโซเชียลหาต้นหอมว่าจะลองทำหน้าอกดูซึ่งต้นหอมก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็วว่าเดี๋ยวจะติดต่อราคาพิเศษให้แพทก็ถามต่อว่าจะต้องไปทำที่ไหนแต่ต้นหอมกลับบอกว่าจะให้ไปทำที่ห้องของแพทได้เลยสะดวกดีซึ่งแพทก็ตกใจว่ามาทำง่ายๆที่ห้องตัวเองได้ด้วยเหรอแต่เพราะราคาถูกก็เลยตอบรับตกลงไปเมื่อถึงวันนัดหมอกระเป๋าก็มาหาแพทที่ห้องตามที่นัดเอาไว้หมอที่มาหาก็ดูเหมือนคนธรรมดาทั่วไปแต่ถือกระเป๋าใบใหญ่ที่ใส่อุปกรณ์ไว้แต่ถึงหมอจะสวมผ้าปิดปากเอาไว้แต่ก็ดูมีหน้าตาที่ไม่น่ากลัวเป็นมิตรท่าทางน่าเชื่อใจได้
และหมอก็บอกให้แพทไม่ต้องเป็นห่วงเขาจบหมอมาปลอดภัยแน่นอนการผ่าตัดก็เริ่มขึ้นอย่างง่ายโดยที่แพทนอนลงไปที่ผ้าที่ปูกับพื้นแล้วหมอก็เข้ามาฉีดยาให้แพทสลบไปโดยในสายตาของแพทที่กำลังจะปิดลงเธอก็เห็นหมอหยิบอุปกรณ์หลายอย่างออกมาจากกระเป๋าแต่ดูไม่ค่อยสะอาดแล้วก็หยิบซิลิโคนออกมาจากถุงพลาสติกใส่ของทั่วๆไปแต่ก่อนที่เธอจะได้คิดอะไรสติของเธอก็ดับวูบลงไปหลังจากนั้นแพทก็ใช้เวลาพักฟื้นเพียงแค่3 วันร่างกายก็กลับมาเป็นปกติเธอได้ตัดสินใจทำนมเพิ่มไป400 ซีซีซึ่งตอนนี้มันก็ใหญ่ขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดจริงๆและแพทก็เริ่มแต่งตัวแบบเซ็กซี่ไปขายส้มตำปูดองซึ่งก็ได้ผลทันตาส้มตำปูดองขายดีมันเทน้ำเทท่าถึงลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแต่แพทก็พอใจเพราะเรียกว่าแทบจะแย่งลูกค้าจากร้านส้มตำฝั่งตรงข้ามมาได้เกือบทั้งหมดนอกจากลูกค้าที่เข้ามาซื้อส้มตำปูดองเพราะตัวแพทแล้วก็ยังมีผู้ชายอีกหลายคนที่เข้ามาติดแพทโดยตรงด้วยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออาเสียเจ้าของเต็นท์ขายรถที่เป็นผู้มีอิทธิพลในย่านนั้นแต่ที่แพทรู้สึกชอบเป็นพิเศษคือหนุ่มขับแก๊ปคนหนึ่งที่นอกจากจะหน้าตาดีแล้วยังเป็นคนที่สุภาพมากด้วยจริงๆแล้วทั้งคู่ก็เคยเจอหน้ากันบ่อยๆเพราะหนุ่มขับแก๊ปมักจะมาส่งของแถวๆนั้นและหลังจากที่ร้านของแพทดังขึ้นมาหนุ่มขับแก๊ปก็มารับส้มตำปูดองที่ร้านของแพทเพราะมีคนสั่งกันใหญ่นอกจากที่หน้าร้านซึ่งหนุ่มขับแก๊ปเองก็ดูเหมือนจะชอบแพทอยู่เหมือนกันแต่พอเจอหน้ากันกลับไม่ค่อยได้คุยเพราะทั้งเขินและทั้งคู่ก็งานยุ่งแต่ถึงร้านของแพทจะขายดีขึ้นมาเธอก็ยังไม่พอใจและตัดสินใจที่จะทำนมเพิ่มขึ้นอีกและตอนนี้เธอก็เริ่มมีเงินแล้วก็เลยทำเพิ่มไปเป็น600 ซีซีและนั่นก็ยิ่งทำให้แพทดังขึ้นจนหยุดไม่อยู่มีคนเข้ามาต่อคิวที่ร้านอย่างไม่ขาดสายแพทเริ่มมีเงินเยอะขึ้นจนไปซื้อทองเส้นใหญ่มาใส่อวดร่ำอวดรวยจนวันหนึ่งหนุ่มขับแก๊ปต้องมาเตือนแพทว่าทำไมดูไม่ระวังตัวเองแต่แพทกลับสวนไปว่าไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ต้องมาเตือนหรือมายุ่งและนี่คืนหนึ่งหลังจากที่แพทอาบน้ำเสร็จเธอก็รู้สึกเจ็บที่หน้าอกขึ้นมาอย่างรุนแรงพอตรวจดูก็เห็นรอยสีม่วงๆที่โคนหน้าอกแต่แพทก็ไม่สนใจคิดว่าอาจจะเผลอไปชนอะไรมาร้านส้มตำปูดองของแพทยังดังขึ้นเรื่อยๆจนมีคนเอาไปทำข่าวในโซเชียลและทีวีหลายช่องมียูทูบเบอร์หลายคนทั้งมาถ่ายวิดีโอและทำคอนเทนต์ที่ร้านของแพทจนถึงกับต้องจองคิวกันเลยทีเดียวและแพทก็ยังเริ่มเที่ยวกับผู้ชายหลายคนทั้งคบเล่นๆรวมถึงเป้หนุ่มๆด้วยเวลาไปไหนมาไหนแพทก็จะชอบใส่ทองเส้นใหญ่ๆอวดให้คนอื่นเห็นจนคืนหนึ่งแพทมาเที่ยวกลางคืนกับเสียเจ้าของเต็นท์รถที่เข้ามาจีบเธอตั้งแต่แรกๆและยังตามจีบมาตลอดจนเธอยอมเที่ยวด้วยสักครั้งทั้งที่ไม่ได้เป็นสเปคเท่าไหร่ตอนที่แพทไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงหลายคนก็มองเธออย่างอิจฉาทั้งที่หน้าอกและทองเส้นใหญ่ที่เธอสวมซึ่งแพทก็รู้สึกภูมิใจที่ถูกมองแบบนั้นแต่ในระหว่างที่แพทกำลังจะออกจากห้องน้ำเธอก็รู้สึกเจ็บที่หน้าอกขึ้นมาอีก
และความเจ็บปวดครั้งนี้ก็รุนแรงมากถึงกับทำให้แพทค่อยๆหมดสติลงไปตอนที่รู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่กับพื้นห้องน้ำหน้าอกกลายเป็นสีม่วงค้ำไปทั้งหน้าอกมิหนำซ้ำสร้อยทองและแหวนยังหายไปด้วยไม่มีใครช่วยเธอที่หมดสติลงไปและยังฉวยโอกาสขโมยของมีค่าไปจนหมดแพทรู้สึกผิดขึ้นมาที่ไปทำหน้าอกและทำตัวแบบนี้แต่อาการเจ็บที่หน้าอกก็ยังไม่หายไปมันเจ็บเหมือนกับว่าหน้าอกของเธอจะระเบิดออกมาแพทจึงพยายามกั้นใจกดมือถือเพื่อโทรหาหนุ่มขับแก๊ปแต่เมื่อหนุ่มขับแก๊ปมาถึงกลับไปเจอเข้ากับเสียเตนขายรถที่จำหน้าหนุ่มขับแก๊ปได้และคิดว่าตั้งใจจะมาหาแพทเพื่อแย่งจากตัวเองเสียเต็นท์ขายรถเลยสั่งให้ลูกน้องเข้าไปจัดการหนุ่มขับแก๊ปโดยที่ไม่รู้เลยว่าแพทกำลังตกอยู่ในอันตรายเธอยังคงนอนเจ็บอยู่กับพื้นอย่างทุกข์ทรมานเธอเริ่มนึกอยากย้อนเวลากลับไปก่อนที่จะทำหน้าอกเธอไม่น่าตัดสินใจผิดพลาดไปเพราะความโลภเลยน้ำตาของแพทค่อยๆไหลนองลงพร้อมๆกับสติที่ค่อยๆเลือนลางและภาพสุดท้ายที่แพทเห็นก่อนที่จะหมดสติก็คือใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลของหนุ่มขับแก๊ปที่กำลังเข้ามาใกล้เธอผลสุดท้ายแพทย์ก็ต้องตัดหน้าอกของเธอทิ้งเพราะซิลิโคนข้างในเน่าและหมอยังบอกด้วยว่านอกจากซิลิโคนแล้วก็ยังมีพวกผ้าก๊อซถูกยัดไว้ข้างในด้วยซึ่งเป็นการทำที่ชุยและเป็นอันตรายมากในระหว่างที่แพทย์พักฟื้นนั่นเองหนุ่มขับแก๊ปก็คอยดูแลเธออยู่ไม่ห่างซึ่งเธอก็ได้แต่ขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปหนุ่มขับแก๊ปก็ได้บอกว่าเขาชอบแพทมาตั้งนานแล้วต่อไปเขาจะขอดูแลเธออยู่เคียงข้างกันและช่วยกันทำมาหากินและหนุ่มขับแก๊ปยังให้แพทได้ดูข่าวที่ทำให้รู้ว่าต้นหอมถูกจับพร้อมกับหมอกระเป๋าที่จริงๆเป็นหมอเถื่อนและต้นหอมก็เป็นนายหน้าที่หลอกลวงคนไปทั่ว